평강의 복이 넘치기를 주님의 이름으로 축복합니다. ขอให้พระคุณของพระเยซูและขอพระเจ้าทรงไว้พระพรอย่างมากมายนะครับ 사케오 교회에 와서 두 번째 설교를 하게 돼서 먼저 하나님께 감사를 드리고 ก็ขอขอบคุณพระเจ้ามากเพราะว่าก็ศาสตราจารย์มุนูฮาก็มาเทศวันนี้ก็ครั้งที่2นะครับก็เลยก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆนะครับ 인해받기 위해 주의 날을 지키기 위해 주의 전에 올라온 모든 성도들에게 진심으로 감사를 드립니다. ก็ขอบคุณพระเจ้าและขอบคุณสำหรับสมาชิกทุกท่านที่มาร่วมสรรเสริญนมัสการในวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าในวันนี้นะครับ 오늘 함께 하나님의 은혜를 나눌 하나님의 귀한 말씀은 시편 50편 22편 22절로 23절 말씀 ข้าพเจ้าอยากจะแบ่งปันในพระธรรมสาดุดีบทที่50ข้อที่22กับ23นะครับ 내일을 여는 통로 ก็หัวข้อเทศนาหัวข้อคือ1 2 3นะครับช่องทางที่ให้เปิดวันพรุ่งนี้นะครับ 예. 오늘 하나님께서 우리에게 주신 말씀을 보면 아삽은 하나님을 향한 분명한 신앙 고백이 있었습니다. ที่จริงแล้วสาดุดีบทที่50ก็เป็นเพลงสาดุดีของอาสามนะครับก็เลยอาสาก็มีความเชื่อเทที่จะสามารถสารภาพความเชื่อต่อพระเจ้าอย่างชัดเจนนะครับ 1절에 보면 하나님은 세상을 창조하신 분이다 라고 말씀합니다. เมื่อเรามาดูสดุดีบทที่50ข้อที่1ได้กล่าวไว้ว่าพระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งทุกอย่างนะครับ 그분은 말씀으로 해돋는 데부터 이제 해지는 데까지 이 세상을 이제 창조하셨고 인도하셨다라고 시인은 고백을 하고 ตาม 있습니다. ที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าพระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นจนถึงดวงอาทิตย์ตกนะครับด้วยพระดำรัสของพระเจ้า 하나님은 자기 백성과의 관계를 아름답게 하기를 원합니다. พระเจ้าทรงอยากให้สร้างสัมพันธ์สร้างความสัมพันธ์กับประชากรของพระองค์ครับ 하나님은 자기 백성들과 언약 제사를 통해서 관계를 갖기를 원합니다. พระเจ้าทรงอยากให้สร้างความสัมพันธ์กับประชากรของพระองค์โดยผ่านทางถวายเครื่องบูชานะครับ 하나님은 섬기는 일에 신앙이 필요하다고 말씀합니다. ที่จริงแล้วพระเจ้าทรงตรัสไว้ว่าการที่ปฏิบัติพระเจ้าก็จำเป็นต้องความเชื่อ 22절에 보면 하나님을 잃어버린 너희여 어찌 이제는 생각하라라고 말씀합니다. ข้อที่22ได้กล่าวไว้ว่าเจ้าทั้งหลายผู้ลืมพระเจ้าจงพิจารณาเรื่องนี้หาไม่เราจะชี้และจะไม่มีสักคนช่วยกู้เจ้าได้ 그 백성들은 하나님을 잊어버렸다고 고백을 하고 있습니다. ที่จริงแล้วตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าอย่างไรครับ เจ้าทั้งหลายผู้ลืมพระเจ้า 하나님을 잃어버렸다는 말은 무슨 말일까요? ถ้าอย่างนั้นการที่ลืมพระเจ้ามีความหมายว่าอะไร 생각하는 말씀하신 것을 보면 기억 속에 잊었다라고 하는 이런 의미를 가지고 มัน 있습니다. หมายถึงก็การลืมในความจดจำในสมองครับ 정말 하나님을 기억 속에서 잊어버리는 삶이 가능할까? ถ้าอย่างนั้นพี่น้องทุกท่านก็ลองคิดดูสิว่าในชีวิตของเราเนี่ยก็การลืมพระเจ้าในความจดจำในสมองในชีวิตของเราก็เป็นไปได้ไหมครับ 시인은 이어서 말씀하기를 하나님을 잃어버린 결과가 아주 심각한 결과를 가져온다고 경고를 하고 있습니다. รู้ไหมว่าพระเจ้าทรงเตือนไว้ว่าผลที่ลืมพระเจ้าในชีวิตของเราก็อันตรายมาก 하나님을 기억하지 않는다면 ถ้าเราไม่จดจำพระเจ้า 내가 너희를 찢으리라 건질 자가 없으리라 เราคือพระเจ้าจะชี้และจะไม่มีสักคนช่วยกู้เจ้าได้ 하나님께서는 우리의 삶을 찢으신다는 이런 그 무서운 표현을 하셨습니다. พระเจ้าทรงเตือนไว้กับเราว่าเราจะชี้ 하나님께서 우리의 삶을 찢어 놓으신다는 무서운 표현을 하셨는데 이 찢는다는 것은 사자가 물어뜯는다라는 위험한 의미를
담고 있습니다. ทำไมพระเจ้าทรงตรัสไว้แบบนี้แล้วก็เราจะชีก็การชีมีความหมายว่าเป็นเหมือนก็สิงโตก็ชีอาหารสัตว์เล็กๆนะครับ 하나님을 잃어버리는 자는 건질 자가 없다라고 말씀을 하고 경고하고 있습니다. แล้วก็พระเจ้าทรงตรัสไว้ว่าการที่ลืมผู้ที่ลืมพระเจ้าไม่มีสักคนช่วยกู้เจ้าได้ 하나님을 어떻게 잃어버렸다는 말이면서 또 이제 하나님을 기억하는 방법은 무엇일까 생각하게 하십니다. ถ้าอย่างนั้นพระเจ้าทรงทำให้เราระลึกถึงคิดถึงว่าก็เราจะสามารถจดจำพระเจ้าได้อย่างไร 하나님을 잃어버렸다는 것은 감사를 잃어버렸다는 것이고 ที่จริงแล้วรู้ไหมว่าการที่ลืมพระเจ้ามีความหมายว่าก็การที่ลืมขอบคุณพระเจ้าในชีวิตของเรา 하나님을 기억하는 것은 감사의 제사를 드리는 것을 바로 회복할 수 있다라고 하는 것을 말씀합니다. การที่จดจำพระเจ้ามันไม่ถึงก็เราจะสามารถถวายเครื่องบูชาได้ก็เราจะขอบคุณพระเจ้าได้แล้วก็ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ 하나님께서 이렇게 잃어버린 자를 향하여 무서운 표현을 하신 것은 감사를 잃어버렸다라고 하는 것을 말씀하고 있는데 감사를 잃어버리면 찢김을 당한다라고 하는 것을 말씀합니다. สาเหตุพระเจ้าทรงตรัสไว้ว่าก็ผู้ลืมพระเจ้าก็เราจะฉีกใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเราลืมขอบคุณพระเจ้าถ้าอย่างนั้นเราจะถูกฉีก 감사를 잃어버리면 무서운 결과를 가져온다고 말씀하고 있는데 그러면 어떻게 회복을 할 수 있을까라고 하는 것을 우리에게 가르쳐 주고 있습니다. ถ้าเราหายขอบคุณพระเจ้าถ้าอย่างนั้นก็เราไม่เป็นประโยชน์อะไรเลยแต่โดยพระธรรมสดุดีบทที่50ก็จะสอนให้เรารู้ได้ว่าก็ถ้าอย่างนั้นเราจะสามารถฟื้นขอบคุณพระเจ้าได้อย่างไร 하나님을 기억한다는 것은 감사의 제사, 감사의 예배를 드릴 때에 회복의 역사가 나타난다라고 가르쳐 줍니다. ถ้าเราจดจำพระเจ้าถ้าเราขอบคุณพระเจ้าถ้าอย่างนั้นเราจะสามารถนมัสการแด่พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อได้ 감사의 제사는 감사로 드리는 예배입니다. ที่จริงแล้วการที่เครื่องบูชาคือการขอบพระคุณแด่พระเจ้า 감사는 모든 예배의 시작입니다. รู้ไหมว่าขอบคุณพระเจ้าเป็นเริ่มต้นของการนมัสการทั้งสิ้น 감사 없이 하나님을 예배하는 것은 바로 온전한 예배가 아닙니다. ถ้าเราไม่มีขอบคุณพระเจ้าแล้วก็นมัสการถ้าอย่างนั้นการนมัสการของนั้นก็มันไม่ใช่แท้ครับ 이것은 바로 하나님을 잃어버린 모양입니다. นี่คือก็การที่สภาพที่เราลืมพระเจ้า 그래서 오늘 본문 말씀 14절에서 보면 เมื่อเรามาดูข้อที่14นะครับ 감사로 하나님께 제사를 드리고 감사 예배를 이제 요구하고 있습니다. จงถวายเครื่องบูชาคือการขอบพระคุณแด่พระเจ้า 또한 이제 시편 100편 4절에서 보면 เมื่อเรามาดูบทที่100สดุดีบทที่100ข้อที่4 감사로 그의 문에 들어가면 감사함으로 찬송으로 그의 궁전에 들어가면서 하나님께 감사하며 감사로 그의 이름을 송축할지어다라고 말씀합니다. ได้กล่าวไว้ว่าผมจะอ่านให้นะครับจงเข้าประตูของพระองค์ด้วยการขอบพระคุณและเข้าบริเวณพระนิเวศของพระองค์ด้วยการสรรเสริญจงขอบพระคุณพระองค์จงถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์ 우리는 감사로 예배를 채워가야 됩니다. เราจะต้องนมัสการด้วยอะไรครับขอบคุณพระเจ้า 하나님을 향한 감사의 신앙이 없는 것은 예배자가 아닙니다. ถ้าเราไม่มีขอบคุณพระเจ้าในชีวิตของเราถ้าอย่างนั้นมันไร้ประโยชน์เลย 감사 없는 예배는 하나님께서 외면하시고 실패한 예배입니다. ที่จริงแล้วพระเจ้าไม่ทรงได้รับการนมัสการที่ไร้ขอบคุณพระเจ้า
2022년 12월 두 번째 주일입니다. วันนี้เป็นอาทิตย์ที่ 2 ในเดือนธันวาคมในปี 2022 นะครับ 감사함으로 예배를 드림으로 회복의 은혜를 힘입는 귀한 성도들이 되시기를 주님의 이름으로 ข้า 축복합니다. พเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าขอเชิญพี่น้องทุกท่านก็นมัสการด้วยขอบพระคุณแล้วขอพระองค์ทรงเมตตาให้พี่น้องทุกท่านฟื้นฟูจิตวิญญาณขึ้นมาใหม่ 감사는 하나님을 가장 기쁘시게 하는 제물입니다. ถ้าเราขอบคุณพระเจ้าถ้าอย่างนั้นพระเจ้าทรงชอบมากที่สุด 오늘 본문 50장 8절로 13절에서 이제 말씀하고 있는데 เมื่อเรามาดูสดุดีบทที่ 50 ข้อที่ 8 ถึงข้อที่ 13 ได้กล่าวไว้ว่า 하나님께서 우리의 재물 때문에 예배를 받지 않으시는 분이 아닙니다. ที่จริงแล้วเนี่ยพระเจ้าทรงได้รับเกียรติในโดยการนมัสการของเราถ้าสมมุติเราไม่มีเครื่องบูชาแต่เราเมื่อเรานมัสการแด่พระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังถ้าอย่างนั้นพระเจ้าทรงได้รับเกียรตินะ 8절에서 말씀합니다. ข้อที่ 8 나는 네 재물 때문에 너를 책망하지는 아니하리니 내 번제가 항상 내 앞에 있음이로다. ขอให้เราอ่านพร้อมกันนะครับข้อที่ 8 นะครับ 1 2 3 นะครับ 아멘. 이 땅의 모든 소유는 누구의 것이냐? 하나님의 것입니다. พี่น้องที่รักนะครับสรรพสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นของใครครับของพระเจ้า 하나님은 부족함이 없으신 분입니다. พระเจ้าที่จริงแล้วพระเจ้าไม่มีตำหนิเลยครับ 궁핍함도 없으신 พระ 분입니다. เจ้าทรงสมบูรณ์ 그러므로 오늘 14절에서 감사로 하나님 앞에 제사를 드리라라고 말씀합니다. เพราะฉะนั้นพระเจ้าทรงตรัสไว้ว่าข้อที่ 14 นะครับจงถวายเครื่องบูชาคือการขอบพระคุณแด่พระเจ้า 감사 없는 어떤 재물도 하나님을 움직일 수 없습니다. ถ้าสมมุติเราเครื่องสัตวบูชาที่ไร้ขอบพระคุณถ้าอย่างนั้นพระเจ้าไม่ทรงได้รับเลย 감사가 어떤 재물보다 하나님을 기쁘시게 합니다. รู้ไหมว่าเครื่องสัตวบูชาด้วยขอบพระคุณทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัยมากที่สุดครับ 23절에 보면 그의 행위를 옳게 하는 자에게라고 말씀합니다. ข้อที่ 23 ได้กล่าวไว้ว่าผู้ถวายเครื่องบูชาคือการขอบพระคุณก็ให้เราเกียรติเราจะสำแดงความรักของพระเจ้าแก่อะไรครับผู้จัดทางของตนอย่างถูกต้อง 우리 예배 행위에 있어서 감사를 가장 의롭게 받으시는 분입니다. มันไม่ถึงพระเจ้าทรงได้รับพระเกียรติโดยอะไรครับผมโดยขอบพระคุณ 감사는 우리를 하나님께 드리는 가장 올바른 모습입니다. การที่ขอบพระคุณพระเจ้าคือทำให้เราประชากรของพระเจ้าก็ยกย่องพระเจ้ามากที่สุด 또한 23절에서 보면 하나님께서 감사하는 자에게 구원을 주신다라고 แล้ว 말씀합니다. ก็ในข้อที่ 23 ได้กล่าวไว้ว่า เราจะสำแดงความรอดของพระเจ้าแก่ใครครับผู้ที่สำแดงขอบพระคุณพระเจ้า 여기에서 구원이라고 하는 것은 온갖 일에 대한 응답입니다. นี่ที่จริงแล้วเนี่ยก็ในข้อที่ 23 ก็เราจะสำแดงความรอดของพระเจ้า ความรอดของพระเจ้าคือเป็นเหมือนการตอบให้ 한마디로 말하면 감사하는 자에게 주시는 응답입니다. ซึ่งได้แก่พระเจ้าทรงตอบให้กับผู้ที่ขอบพระคุณพระเจ้า 오늘 구체적으로 본문에서 15절에서 보면 감사하는 삶을 일으키는 능력이 있다라고 말씀합니다. ถ้าเราขอบคุณพระเจ้ามากๆในชีวิตของเราในข้อที่ 15 ได้กล่าวไว้ว่ามีฤทธิ์อำนาจแน่นอน 감사의 제사를 드리는 자의 소원을 갚으시며라고 응답하십니다. พระเจ้าทรงตอบ
ให้กับผู้ที่ขอบพระคุณพระเจ้าในชีวิตของเขา 그가 환난 날에 부르짖을 때에 그를 건져 주시리라 약속하셨습니다. พระเจ้าทรงสัญญาไว้ว่าถ้าพี่น้องถ้าเจ้าเรียกเราในยามความทุกข์ก็เราจะช่วยกู้ให้ 감사하지 않는 자의 문제보다는 더 큰 문제가 더 큰 고민으로 다가옵니다. ถ้าเราไม่ขอบพระคุณในชีวิตของเรา ถ้าอย่างนั้นอาจจะมีปัญหานะครับ 감사는 환난을 잠재우는 문제를 다스리는 능력이 있습니다. การที่ขอบพระคุณก็มีฤทธิ์อำนาจที่จะสามารถความทุกข์หรือปัญหาก็ให้หายแล้ว 감사는 필요를 채워주는 능력입니다. ที่จริงแล้วการที่ขอบพระคุณเป็นฤทธิ์อำนาจที่จะสามารถก็เพิ่มจำเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องในชีวิตของเรา 모든 것은 하나님의 손에 있습니다. รู้ไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับใครครับพระเจ้า 하나님은 모든 것을 채워주시려고 범사에 감사하라 말씀하셨습니다. พระเจ้าทรงอยากให้ประชากรของเราของพระเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้าทุกวันทุกเวลาเพื่อให้เพิ่มเติมทุกสิ่งทุกอย่าง 범사에 감사할 때에 채워주시는 하나님의 은혜가 임합니다. ถ้าเราขอบคุณพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอเราจะมีประสบการณ์ที่พระเจ้าทรงเพิ่มเติมพระคุณของพระองค์และสิ่งที่จำเป็นต้องเรื่อยๆนะครับ 부족할수록 모자랄수록 감사해야 넉넉한 복을 누릴 수 있습니다. ยิ่งขาดยิ่งไม่มีอะไรเลยก็ยิ่งจงขอบคุณพระเจ้า 하나님은 감사하는 자에게 모든 것을 더하십니다. พระเจ้าทรงเพิ่มเติมทุกสิ่งทุกอย่างให้กับผู้ที่ขอบพระคุณพระเจ้า 감사는 하는 자에게 육과 모든 것이 궁핍함이 없는 하나님의 은혜를 체험하게 됩니다. ถ้าเราขอบคุณพระเจ้าทุกวันทุกเวลา พระเจ้าทรงอวยพระพรพระเจ้าทรงเมตตาให้เราอยู่กับพระเจ้าได้ 오늘 본문에서 또 말씀하기를 감사하는 자는 기적을 체험하게 됩니다. ถ้าพี่น้องขอบพระคุณพระองค์ทุกวันทุกเวลา พี่น้องก็จะสามารถเกิดการอัศจรรย์ได้ครับ 감사함을 통해서 모든 것을 해결받은 많은 간증자들이 이 땅에 수없이 많이 있습니다. ที่จริงแล้วในโรงนี้นะครับเป็นพยานเยอะมากมายเพราะพวกท่านก็ขอบพระคุณพระองค์ 제가 아는 이제 책에서 본 간증 이야기인데 มีผู้หนึ่งในโรง 리더 นี้ 예비 로빈스라고 하는 사람은 트럭을 운전하는 기사였습니다. เขาชื่อโรบินสันนะครับโรบินสันแต่เขาเป็นผู้ที่ขับรถพ่วงครับ 운전을 하다가 큰 사고를 이제 당하게 됐습니다. แต่ว่าวันหนึ่งก็อุบัติเหตุแล้วก็รถชน 근데 그는 아침에 일어나서 생명을 잃지 않게 하심을 하나님 앞에 감사를 드렸습니다. แต่ว่าหลังจากที่อุบัติเหตุแล้ววันพรุ่งนี้ก็ตื่นได้แล้วก็เขาขอบคุณพระเจ้าที่ยังมีชีวิตอยู่ 계속해서 3개월 동안 그 어려운 중에도 생명을 건져주신 하나님 앞에 늘 감사를 할 때에 그는 3개월 후에 서서히 완치되어지는 하나님의 은혜를 체험하게 되었습니다. เขาอยู่ในโรงพยาบาลเป็นเวลา3 เดือนแล้วแต่ในเป็น3 เดือนก็เขาก็ขอบพระคุณพระองค์ทุกวันทุกเวลาก็เลยค่อยปกปักรักษาให้เขา 그래서 그는 다시 이제 트럭 운전을 하게 되었는데 แล้วเขาเริ่มต้นขับรถพ่วงอีกต่อไปได้ 트럭 앞에 이런 글을 써놓았다고 합니다. แล้วก็เขาติดป้ายในรถคันนั้นนะครับ 하나님은 당신의 기적을 감사합니다. ว่าพระเจ้าทรง 당신을 기적을 감사합니다. พระเจ้าทรงขอบคุณให้เขามีการอัศจรรย์ 감사는 반드시 메아리처럼 돌아온다라고 성경은 우리에게 가르쳐주고 있습니다. พระคัมภีร์สอนให้เรารู้ได้ว่าการขอบพระคุณก็สะท้อนมา 문제의 자리는 감사를 떠난 자리입니다.
ที่จริงแล้วพี่น้องทุกท่านรู้ไหมว่าที่มีปัญหาก็คือที่ไร้ขอบพระคุณ 감사가 없으면 기적이 나타날 수가 없습니다. ไม่มีขอบพระคุณไม่เกิดการอัศจรรย์ได้ 사랑하는 사교회 성도 여러분, ขอเชิญพี่น้องทุกท่านที่รักในองค์พระผู้เป็นเจ้า 2002년 마지막 달 이제 12월 두 번째 주일입니다. เดือนธันวาคมนี้เป็นเดือนสุดท้ายในปี 2022 แล้วก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 2 ใน 2022 นี้เดือนธันวาคมนะครับ 한 해가 저물어가는 이때에 ใกล้ถึงสิ้นปีนี้ 우리에게 주시는 강력한 메시지는 พระเจ้าทรงตรัสให้กับพี่น้องทุกท่านอะไร 우리의 삶을 바꿀 수 있는 분은 오직 하나님이라고 하는 사실을 말씀하기를 원하고 รู้ไหมว่า 계십니다. พระเจ้าทรงอยากตรัสให้เรารู้ได้ว่าผู้หนึ่งเป็นผู้ที่จะสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้ก็คือพระเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้า 우리의 문제를 해결하신 분은 하나님이십니다. ผู้ที่สามารถแก้ปัญหาของเราได้ก็คือพระเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น 우리 필요를 채워주시는 이도 하나님이십니다. ผู้ที่จะเพิ่มเติมสิ่งที่จำเป็นต้องในชีวิตของเราก็คือพระเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น 우리의 삶을 기적으로 바꾸시는 하나님과 함께 하시기를 간절히 주님의 이름으로 ข้าพ 축원합니다. เจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องทุกท่านพบกับการอัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงเกิดให้ในชีวิตของพี่น้องทุกท่าน 하나님은 감사하는 자의 삶을 주목하고 그에게 은혜를 주시기를 พระ 원합니다. เจ้าทรงพิจารณาดูผู้ที่ขอพระคุณพระเจ้าแล้วก็ขอพระเจ้าอยากจะเพิ่มเติมพระคุณของพระองค์ 감사하는 자에게 내일을 여는 기적을 주십니다. ที่จริงแล้วเนี่ยพระเจ้าทรงประทานช่องทางที่ให้เปิดวันพรุ่งนี้ให้กับผู้ที่ขอพระคุณพระเจ้า 감사하는 자의 삶은 다릅니다. ที่จริงแล้วพี่น้องรู้ได้ไหมว่าผู้ที่ขอชีวิตที่ขอบคุณพระเจ้าก็แตกต่างกัน 감사하는 자는 눈앞에 보이는 지금만 보는 것이 아니라 내일을 여는 하나님을 바라보는 자입니다. ผู้ที่ขอบคุณพระเจ้าก็คือผู้ที่มองดูวันพรุ่งนี้ด้วยความเชื่อ 나는 감사로 22년을 이제 잘 마무리하고 사회를 열 수 있는 우리 모든 성도들 되시기를 간절히 주님의 이름으로 พ 축원합니다. ระเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องขอให้พี่น้องทุกท่านก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับปี 2022 นี้แล้วก็ใกล้ถึงวันปีใหม่แล้วขอให้พี่น้องทุกท่านเตรียมตัวในการเข้าสู่วันปีใหม่ปี 2023 ครับ 무엇을 감사할 것인가? พี่น้องทุกท่าน 어떻게 감사할 것인가? พี่น้องทุกท่านก็จะขอบคุณพระเจ้าสำหรับอะไรแล้วก็อย่างไรครับ 얼마나 감사할 것인가? พี่น้องทุกท่านจะสามารถขอบคุณพระเจ้ามากแค่เท่าไหร่ครับ 감사로 이제 받을 기적은 무엇인가? พี่น้องทุกท่านก็จะได้รับการอัศจรรย์จากพระเจ้าโดยขอบคุณพระเจ้าอะไรบ้าง 생각하면서 2023년도를 준비하는 365일 이제 하나님께서 통로를 열어주시는 이런 그 놀라운 은혜를 체험하기를 간절히 주님의 이름으로 ขอ 축원합니다. ให้พี่น้องทุกท่านก็มีพระคุณของพระเจ้าในชีวิตของพี่น้องทุกท่านในปี 2023 นี้ที่จะถึงนี้โดยการขอพระคุณพระเจ้า 예수님은 감사로 풍성이 이제 넘치게 채워주는 기적을 우리에게 보여주셨습니다. พระเยซูทรงสำแดงให้เรารู้ได้ว่าถ้าเราขอบคุณพระเจ้าก็พระเจ้าทรงเพิ่มเติมทุกสิ่งทุกอย่าง 우리가 잘 아는 대로 오병의 기적, รู้พี่น้องทุกท่านรู้แล้วว่าอะไรครับ5 ก้อนปลาอะไรนี่ขนมปัง5 ก้อนแล้วก็ปลา2 ตัว 보리떡 5개와 물고기 2마리로 5,000명을 먹이셨습니다. ก็โดยขนมปัง5 ก้อนและปลา2 ตัวก็เลี้ยงกี่คนครับ 5,000 คนแล้ว
남은 것이 แล้วก็ 12밤이었습니다. เหลือกี่ถุงครับผม12 이것은 감사하는 자에게 보여주셨던 기적의 모습입니다. มันเป็นการอัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงได้เกิดให้กับใครครับผู้ที่ขอบพระคุณพระเจ้า 예수님은 감사하는 어린이에게 지혜를 주시는 분입니다. พระเยซูทรงประทานสติปัญญาให้กับเด็กๆที่ขอบพระคุณพระเจ้า 예수님은 감사로 온 인류를 살리시고 이끌어 가시는 분입니다. พระเยซูทรงนำทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้โดยขอบพระคุณพระองค์ 그러므로 우리는 365일 동안 늘 감사하는 삶을 살아야 เพ 됩니다. ราะฉะนั้นเราทั้งหลายจะต้องขอบพระคุณพระองค์ทุกวันทุกเวลาทุกปีครับ 하나님께 감사하고 จงขอบคุณพระเจ้า 가족에게 감사하고 จงขอบคุณครอบครัว 자신에게 감사하는 จงขอบคุณตัวเอง 하루하루 삶을 살면 내일을 열어 주십니다. ถ้าอย่างนั้นพระเจ้าทรงเปิดทางให้พรุ่งนี้ 오늘을 감사하면 내일을 열어 주십니다. ถ้าเราขอบคุณพระเจ้าในวันนี้ถ้าอย่างนั้นพระเจ้าทรงเปิดวันพรุ่งนี้ได้ 하나님은 감사하는 자의 내일을 열어 주시는데 놀라운 기적을 분명히 베풀어 주신다고 하나님은 책임져 주시는 하나님을 이제 말씀하고 있습니다. พระเจ้าทรงเลี้ยงดูให้พี่น้องพระเจ้าทรงไว้พรให้กับพี่น้องซึ่งเป็นผู้ที่ขอบคุณพระองค์ 시간이 좀 갔지만 제 간증을 간단하게 하려고 합니다. ก็พระเจ้าจะเป็นปันอีกนิดหนึ่งนะครับ 우리는 제가 목회를 하면서 10년 전에 온 성도들과 감사를 이제 가르쳤습니다. เมื่อ10 ปีก่อนก็ศาสนาจักรมนูฮันก็สอนให้สมาชิกของศาสนาจักรมนูฮันก็รู้ได้ว่าจงขอบคุณพระเจ้า 그래서 이제 감사할 수 있도록 교회 모양인 저금통을 준비했습니다. แล้วก็ทำเรียกอะไรครับทำก้อนก็ใส่ถวายสัตว์ก็เหรียญเรียกอะไรครับผม 매일 감사하도록 했는데 이제 어떤 사람은 생활 형편에 이제 100원짜리, 500원짜리, 1000원짜리, 10,000원짜리, 50,000원짜리 이렇게 자기의 형편 따라 감사하게 했습니다. แล้วก็ทำให้สมาชิกทุกท่านขอบคุณพระเจ้าทุกวันแล้วก็ถวายสัตว์ตัวเองนะครับผมแล้วก็แล้วแต่คุณนะครับผมก็เลยบางคนก็ใส่1 สตางค์2 สตางค์ก็10 บาท20 บาทแค่นี้ครับ 모든 성도들이 따라하면서 특별히 저는 สมาชิกทุกคนก็ตามมาแล้วก็โดยเฉพาะศาสนาจักรมนูฮัน 매일 감사를 했습니다. แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าทุกวัน 하나님께서는 감사하는 자에게 축복을 주심을 저에게 분명히 체험케 하셨습니다. ก็ศาสนาจักรมนูฮันก็มีประสบการณ์ที่ถ้าเราขอบคุณพระเจ้าทรงอวยพรอย่างมากมายแน่นอน 어느 해는 땅을 주셨고 ก็ปีหนึ่งก็พระเจ้าทรงให้ที่ดิน 이제 은퇴하기 전에 또 집을 주시는 축복을 แล้วก็ 받았습니다. ก่อนที่อาจารย์ฮันก็เกษียณก็พระเจ้าทรงเตรียมบ้านที่พักได้หลังจากที่เกษียณมาแล้ว 많은 성도들도 체험이 있었지만은 ที่จริงแล้วสมาชิกทุกท่านก็มีประสบการณ์พระคุณของพระเจ้า 저에게 감사는 소중한 감사였고 하나님의 기적이었습니다. แต่ที่จริงแล้วอาจารย์มูนูฮันก็มีประสบการณ์ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทรงอวยพระพรโดยขอบคุณพระเจ้า 감사하는 마음을 갖고 내일을 열기를 원하는 믿음을 갖는 자들에게 주시는 하나님의 축복이 있습니다. ที่จริงแล้วพระเจ้าทรงอวยพระพรให้กับผู้ที่ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็พระเจ้าทรงประทานก็ทางที่เปิดให้ได้ในวันพรุ่งนี้ 예배의 축복을 받는 예배의 축복의 성공자가 되어지는 이런 그 축복을 받습니다. ถ้าอย่างนั้นก็ผู้ที่ขอบคุณพระเจ้าก็มีการอวยพรที่
ที่นมัสการในพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อได้ 하나님을 가장 기쁘게 해드릴 수 있는 드림의 축복을 받게 됩니다. เขาจะสามารถมอบถวายตัวได้เพื่อให้พระเจ้าทรงพอพระทัย 마지막으로 어떤 어려운 상황 가운데 있을지라도 모든 문제 속에 구원해 주시는 축복의 역사, 해결해 주시는 축복의 역사가 있습니다. สุดท้ายนะครับก็ถึงแม้ว่าเราเจอปัญหาเราอยู่ในความทุกข์ยิ่งใหญ่แต่ท่ามกลางปัญหานั้นก็มีการอวยพรแห่งความรอดของพระเจ้า 내일을 여는 통로는 감사합니다. ช่องทางที่ให้เปิดวันพรุ่งนี้คือการขอบพระคุณพระเจ้า 감사로 내일을 여는 축복을 받는 우리 사교와 성도들이 되시기를 주님의 이름으로 ข้า 축원합니다. พเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าขอให้พี่น้องทุกท่านเป็นผู้ที่ได้รับการอวยพรอย่างมากมายที่มาจากพระเจ้า เพราะพี่น้องทุกท่านขอบคุณพระเจ้าทุกวันทุกเวลา 기도하겠습니다. ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน 전능하신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด 사교육에서 하나님의 귀한 말씀을 선포할 수 있도록 은혜를 주심을 ขอบ 감사합니다. คุณพระเจ้าที่สามารถเทศในคริสตจักรสันติภาพสระแก้ว 우리 사교회 성도들의 내일을 여는 축복의 통로가 무엇인지를 선포하게 하셨음을 ขอบ 감사합니다. คุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงประทานพระวจนะคำของพระองค์ให้แก่เราทั้งหลาย 하나님을 섬기는 자들로 감사의 삶을 살 수 있도록 ขอพระ 축복하옵소서. เจ้าทรงอวยพระพรและทรงเมตตาให้สมาชิกเราทุกท่านก็ขอบคุณพระเจ้า 기적을 여는 내일을 바라보며 살아가는 믿음의 식구들이 다 되어줄 수 있도록 ขอ 축복하옵소서. ให้สมาชิกเราทุกท่านก็เปิดตาด้วยมุมมองแห่งความเชื่อ 사교회 교회가 날마다 부흥하고 성장할 수 있도록 ขอพระ 축복하옵소서. องค์ทรงอวยพระพรฟื้นฟูการนมัสการขึ้นมาใหม่ทุกวันทุกเวลาในคริสตจักรสันติภาพสระแก้ว 귀한 아버지 하나님이여 박정선 선교사와 또한 한혜수 선교사에게 큰 은혜와 축복으로 가득 채워 ขอ 주옵소서. พระองค์ทรงเพิ่มเติมขอพระองค์ทรงเสริมกำลังใจให้กับอาจารย์ไมตรีและอาจารย์ภาวนาด้วย 온 성도들에게 한없는 은혜와 복으로 가득 채워 ขอ 주옵소서. พระองค์ทรงเพิ่มเติมพระคุณของพระเจ้าให้กับครอบครัวของสมาชิกเราทุกท่าน 예수님의 이름으로 ขอบคุณ 기도합니다. พระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า 아멘.